คนเราจนกายได้แต่อย่าจนใจนะถ้าจนใจแล้วมันจะจนไปหมดถ้าใจเรารวยแม้ร่างกายมันจะยากจนมันก็เป็นคนจนที่ยิ่งใหญ่บางคนแม้จะรวยทรัพย์มากแต่ถ้าใจแสนจนมันก็เป็นเศรษฐียาจกดีๆนี่เองหลายคนที่มีชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำแม้เขาจะไม่ร่ำรวยอะไรแต่เวลาเห็นคนขอทานเห็นหมาแมวจรจัดที่กำลังอดอยากเขาก็สละเงินส่วนตัวที่มีน้อยนิดซื้อข้าวให้ขอทาน